สังฆารวพราหมณ์ผู้อยากรู้จำนวนภิกษุบรรลุธรรมพระไตรปิฎกเล่มที่20พระสุตตันตปิฎกเล่มที่12อังคุตรนิกายเอกาทุกติกานิบาตสังฆารวะเป็นพราหมณ์รับราชการด้านปฏิสังขรณ์ของเก่าในกรุงราชคฤห์ครั้นผ่านการสนทนาปราศัยกันแล้วพราหมณ์กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพวกข้าพระองค์ชื่อว่าพราหมณ์บูชายันเองบ้างให้คนอื่นบูชาบ้างในบรรดาบุคคลเหล่านั้นผู้ที่บูชาเองและผู้ที่ใช้ให้คนอื่นบูชาทุกคนชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาเป็นเหตุให้เกิดบุญที่เกิดแก่หลายสรีระคือยัญญาที่ก่อนมียันเป็นเหตุส่วนบุคคลใดออกจากเรือนแห่งตระกูลใดก็ตามบวชเป็นบรรพชิตฝึกตนเองทำตนเองให้สงบทำตนเองให้ดับเย็นสนิทเมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลนั้นชื่อว่าปฏิบัติปุญญาปฏิปทาที่เกิดแก่สรีระเดียวคือมีบรรพชาเป็นเหตุพระพุทธเจ้าตรัสถามพราหมณ์ว่าพระองค์ตรัสรู้แล้วทรงแสดงธรรมคนเป็นอันมากก็ปฏิบัติตามคำสอนมีผู้แสดงธรรมและปฏิบัติธรรมเป็นร้อยพันแสนเมื่อเป็นอย่างนี้บุญญาปฏิปทาคือบรรพชาหมายถึงบุญที่เกิดจากบรรพชาเป็นเหตุย่อมเกิดแก่สรีระเดียวหรือเกิดแก่หลายสรีระสังฆารวพราหมณ์ทูลว่าเกิดแก่หลายสรีระเกิดแก่หลายคนพระอานนท์ได้ถามสังฆารวพราหมณ์ว่าบรรดาปฏิปทาสองอย่างนี้ท่านชอบใจปฏิปทาอะไรซึ่งต้องใช้อุปกรณ์น้อยกว่ามีความวุ่นวายน้อยกว่าแต่มีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่าพระอานนท์ต้องการจะให้พราหมณ์ตอบว่าการบรรพชาเป็นประโยชน์แก่หลายสรีระแต่พราหมณ์ไม่ยอมตอบเพราะขัดกับคำที่ตนพูดครั้งแรกเมื่อพระอานนท์ถามอย่างนี้แล้วสังฆารวพราหมณ์กล่าวว่าท่านพระโคดมเป็นฉันใดท่านพระอานนท์ก็เป็นฉันนั้นท่านทั้งสองนี้เราบูชาแล้วท่านทั้งสองนี้เราสรรเสริญแล้วพระอานนท์ก็ถามซ้ำถึง2 ครั้งสังฆารวพราหมณ์ก็ยังกล่าวคำเดิมพระพุทธเจ้าทรงดำริว่าสังฆารวพราหมณ์ถูกอานนท์ถามปัญหาที่ชอบธรรมก็นิ่งเสียไม่ตอบถึง3 ครั้งทางที่ดีเราควรช่วยเหลือลำดับนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าพราหมณ์วันนี้พวกราชบุรุษนั่งประชุมกันในราชสำนักสนทนากันในระหว่างการประชุมว่าอย่างไรพราหมณ์กราบทูลว่าวันนี้พวกราชบุรุษนั่งประชุมกันในราชสำนักด้วยเรื่องว่าเมื่อก่อนภิกษุธรรมดามีจำนวนน้อยส่วนภิกษุที่บรรลุธรรมอันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ฌานวิปัสสนามรรคผลนิพพานสามารถแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้มีจำนวนมากกว่าแต่ทุกวันนี้ภิกษุธรรมดามีจำนวนมากกว่าส่วนภิกษุที่บรรลุธรรมอันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้มีจำนวนน้อยกว่าพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงปาฏิหาริย์3 อย่างคือ 1. อิทธิปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือการแสดงฤทธิ์เช่นทำคนเดียวให้เป็นหลายคนและหายตัวทะลุกำแพงเป็นต้น 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือการทายใจดักใจ
เป็นการรอบรู้กระบวนการทางจิตอ่านความคิดและอุปนิสัยของผู้อื่นได้ 3. อานุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือการพร่ำสอนเช่นจงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้จงนมัสการอย่างนี้อย่าได้นมัสการอย่างนี้จงละธรรมนี้จงบรรลุธรรมนี้อยู่แล้วตรัสถามพราหมณ์ว่าปาฏิหาริย์3อย่างนั้นท่านชอบใจปาฏิหาริย์อย่างไหนซึ่งงดงามและปราณีตกว่าสังฆารวพราหมณ์กราบทูลว่าภิกษุใดแสดงปาฏิหาริย์ได้ภิกษุนั้นก็ย่อมชอบใจในปาฏิหาริย์นั้นส่วนตนเองชอบใจอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่สุดพราหมณ์กราบทูลชมเชยพระพุทธเจ้าว่าทรงประกอบไปด้วยปาฏิหาริย์ทั้ง3อย่างแล้วกราบทูลถามว่านอกจากท่านพระโคดมแล้วยังมีภิกษุอื่นสักรูปเดียวที่เพียบพร้อมด้วยปาฏิหาริย์3อย่างนี้อยู่หรือตรัสตอบว่าไม่ใช่เพียง100ไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500ที่แท้ภิกษุที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์3อย่างนี้มีอยู่จำนวนมากทีเดียวทูลถามว่าบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นอยู่ไหนตรัสตอบว่าภิกษุเหล่านั้นอยู่ในหมู่ภิกษุนี้เองสังฆารวพราหมณ์ทูลชมเชยพระธรรมเทศนาและประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิตยันของพราหมณ์นั้นหมายถึงการฆ่าสัตว์บูชาเทพเจ้าส่วนยันของพุทธศาสนาในที่นี้หมายถึงการบรรพชาครั้งหนึ่งคารวพราหมณ์เข้าเฝ้ากราบทูลถามว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนเมที่ทำการสาธยายมานานไม่แจ่มแจ้งในการบางคราวและอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนแม้ที่ไม่ได้ทำการสาธยายตลอดกาลนานแจ่มแจ้งในการบางคราวพระพุทธเจ้าตรัสตอบโดยสรุปว่านิวรณ์5ทำให้มนไม่แจ่มแจ้งการไม่มีนิวรณ์5ทำให้มนแจ่มแจ้งอุปมานิวรณ์5ทรงยกมาเปรียบเทียบดังนี้ 1. การถูกกามราคะครอบงำเปรียบเหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำที่ละคนด้วยคลั่งขมิ้นสีเขียวหรือสีเหลืองอ่อนคนผู้มีตาดีมองดูเงาหน้าของตนในภาชนะอันเต็มด้วยน้ำนั้นจะไม่รู้แม้เห็นเงาหน้าตามความเป็นจริงฉันใดผู้ถูกกามราคะครอบงำก็ฉันนั้นทำให้ไม่รู้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นมนก็ไม่แจ่มแจ้ง 2. การถูกพยาบาทความโกรธความอาฆาตครอบงำเปรียบเหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำร้อนเพราะไฟอันเดือดพล่านเป็นไอคนมีตาดีมองดูเงาหน้าในน้ำนั้นก็ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง 3. การถูกถีนมิทะความท้อแท้หดหู่ความโง่ง่วงครอบงำเปรียบเหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำมีสาหร่ายและแหนปกคลุมคนมีตาดีมองดูเงาหน้าในน้ำนั้นก็ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง 4. การถูกอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจครอบงำเปรียบเหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำถูกลมพัดไหววนเป็นคลื่นคนมีตาดีย่อมดูเงาหน้าของตนไม่เห็นตามความเป็นจริง 5.
การถูกวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยครอบงำเปรียบเหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำขุ่นมัวเป็นตมที่เขาวางไว้ในที่มืดคนมีตาดีย่อมมองไม่เห็นเงาหน้าของตนไม่เห็นตามความเป็นจริงแม้ฉันใดบุคคลผู้มีใจถูกวิจิกิจฉากุ้มลุมอยู่ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงในธรรมเป็นเครื่องสลัดออกจากวิจิกิจฉามนต์ที่ทำการสาธยายก็ไม่แจ่มแจ้งฉันนั้นเหมือนกันการไม่ถูกนิวรณ์ห้ากลุ่มลุมครอบงำก็มีอุปมาโดยในตรงข้ามจบเทศนาพราหมณ์นี้กราบทูลชมเชยพระธรรมเทศนาและประกาศตนเป็นอุบาสก